หัวหินเวเคชั่นสวัสดีค่ะวันนี้มีข่าวดีสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดตากอากาศที่สามารถปล่อยเช่าได้อย่างง่ายๆอย่าพลาดขอแนะนำคอนโดดุสิตD2ค่ะคอนโดตากอากาศใจกลางเมืองหัวหินสถานที่ดีๆที่ห่างจากทะเลเพียง500 เมตรเท่านั้นใกล้ห้างบูพอร์ตและร้านอาหารต่างๆมากมายเหมาะกับการพักผ่อนและสามารถทำกำไรจากการปล่อยเช่าได้อย่างดีเยี่ยมค่ะคอนโดนี้สร้างเสร็จเมื่อปี 2019 พร้อมที่จอดรถกว้างขวางส่วนกลางสะอาดและปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงสามารถสบายใจได้เลยค่ะวันนี้เราจะพาชมห้องขนาด 30 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำที่ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ครบครันพร้อมให้คุณเข้าอยู่ได้ทันทีหรือจะนำไปปล่อยเช่าก็สะดวกค่ะหากคุณสนใจห้องนี้สามารถติดต่อเราได้เลยตามเบอร์ที่ปรากฏด้านล่างนี้อย่ารอช้าเดี๋ยวจะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ